คงโพทนเสน่ห์คงสำคัญหมายในกายมีนรชาติติวางวานมาลายสิ้นเข้าอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกาบุญกุศลทรัพย์สมบัติทิ้งไว้ให้ปวงชนแม้ร่างตนเขา หนีไม่ได้ใครไม่พ้นสักคนเดียวไปไม่กลับไร้ร่างสุดทางฟื้นหลับไม่ตื่นสุดที่จะเรียกหาหนีไม่พ้นนั่นหนาคือความตายวันนี้ที่เท่าไหร่วันนี้อ๋อนั่นแหละแกอ๋อนี่อ๋อนั่นแกอ๋อแถวกันไปแถวเบิ่งเสาดิเบิ่งเสาดิไหวทุกคน7คนกินไป ครับขณะนี้ ไอ้นั่นเขามาไหวมึงอ่ะตั้งใส่ ประเพณีไทยด ตั้งใส่เลย ได้ไปกินตาเนี่ยผู้ชายเนี่ย ำของชาวไทยด เอ้า ำครับเป็นการกราบลา ยิ่งหล่อลงนะยิ่งหล่อลง นั่งยองยองไม่ว่ายิ่งย่อเขาก็ไม่รู้ แม่ ใช่ ไว้ ว่าให้นั่งยองยอ เชื้อง วงไปสู่แดนสวรรค์ของชาวไทยดำคือเมืองแถนนะครับปัจจุบันคือเมืองเดียนเบียนโฟ ยังลงสไลด์ จังหวัดเดียนเบียนประเทศเวียดนาม ไปสู้ตามตา ที่นั่นชาวไทยดำเชื่อว่า เอาตื่นเอาทำที่3 ทีเอา1 3 ที 2 3เอาขอบ หล่อลงขึ้นตัวหัวขึ้นตัวหัวที่ เอาตัวกันได้ยากันได้ฟ้าแทนเอ้ยมาเจ็บ เอา เอา ตั ตั ง ง ค์ ค์ แบบพระเอาขึ้นเลยเนี่ยเอาตังค์แบบพระเอาขึ้นเลย เอาใครยกกูก็ละเอาไป เอาตังค์แบบพระเนี่ยเอาขึ้นเลยเนี่ย ภาษาพูดภาษาเปลี่ยนวัฒนธรรม เราผ่ามาไว้จะไว้เอง เป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ส่วนตัวของชาวไทยดำครับ ออกไปเลยเอานี่ขึ้นไปเนี่ย เอาหาไม่ทุกเพื่อเป็นหานะหาไปเลยยกเลยทำแล้วให้ย แม่ กย ข ก โมยเรือเสียวงไปสู่แดนสวรรค์ตามความเชื่อถือของชาวไทยดำ เ
ครับก็เป็นการโปรยทานหรือวางทานเพื่อที่ส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตคุณแม่ในนามอิสลามเป็นการมอบทุนให้กับเจ้าภาพครับในหมู่บ้านคอนดูก็จะมีการมอบทุนให้กับเจ้าภาพหรือครอบครัวใดที่มีการสูญเสียครับโดยกองทุนประปาหมู่บ้านคอนดูจะมอบเงินให้กับเจ้าภาพจิตศรัทธามอบเงินหรือเงินให้กับวัดคอนดูนะครับ3 2 1เป็นการมอบทุนนะครับกับกองทุนประปาหมู่บ้านอันนี้ครับ3 2 1 3 2 1ครับ เจ้าคณะตำบลวังมหากรเขต 1ประธานพิธีชาปนกิจฝ่ายสงฆ์และภิกษุสามเณรทุกรูปเรียนสสมานพศรีพึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขต 4ประธานพิธีชาปนกิจฝ่ายคฤหัสถ์และผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านกับผมเรืออากาศเอกนิรันดร์ศรีอินทร์ได้รับฉันทานุมัติจากคณะเจ้าภาพให้เป็นพิธีกรพิธีชาปนกิจศพคุณแม่อำนวยเรืองอิสยาวงศ์ครับต่อไปเป็นการทอดผ้าบางสกุลเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตคือคุณแม่อำนวยเรืองอิสยาวงศ์ทอดเป็นชุดละ2 ท่านการขึ้นลงบันไดใช้บันไดทางด้านหน้าเมนครับชุดที่ 1เรียนเชิญคุณชูชีพพินผ่องสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังมหากรหมู่ 10บ้านพันดูและผู้ใหญ่สมรออมสินผู้ใหญ่บ้านพันดูขึ้นทอดผ้าของสกุลขอเรียนเชิญครับแฝงกายชีพมาลายลาลับหลับนิรันดร์จาวตสังขาราอุปาณวัยธรรมอุปาทิกวานิุจันติเตโวตังโอปัสสโมทิโกคุณจรูนกุวไลอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านห้วยลึกตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์และคุณจรัญวงศ์บัณฑิตประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวังมหากรยาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทิกวานิโยจันติเตสังอุปัสสโมทิโตครับขอขอบคุณคุณจรูนกุวไลเรียนเชิญผอ.อภิชัยกุลชาอดีตผู้อำนวยการกิจการพิเศษกระทรวงศึกษาธิการและผอ.ไพโรจน์ภักดีจันทร์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดดอนคาอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นทอดผ้าของสกุลขอเรียนเชิญครับลงได้เลยต่อไปนี้ใครเล่าก็จำมันเหมือนเคยฝันแม่ต้องพลาดจากไปไกลนิโรธชันติเตสังอุปา
ปัสสโมสุโข ต่อไปเป็นชุดที่ 4เรียนเชิญอาจารย์ร่วมโพอิ่มน้อยอดีตอาจารย์โรงเรียนนครสวรรค์และคุณแกลกกรอบทองรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นทอดผ้าบางสกุลขอเรียนเชิญครับไม่กลับแล้วเหมือนดวงแก้วลอยดับรับสลายขอกุศลนำธรรม อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปันจิตวานิรุตสันติเตสังคูปัสสโนสุโข เรียนเชิญอาจารย์สุบินกลิ่นโทอดีตอาจารย์โรงเรียนบ้านพดูคุณสมศักดิ์พรชัยผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัทไทยฮอนด้าขึ้นทอดผ้าบางสกุลขอเรียนเชิญครับยามแก่เท่าเหล่าโรคาพารุมเร้าลูกเฝ้าเพียงอยู่ข้างไม่ห่างหนีแต่ไม่อาจฝืนธรรมชาติรั้งชีวีทุกเติมนี้จึงต้องพรากจากนิรันดร์ วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวานิรุตชันติเตสังอุปัสสโมสุโข ครับขอขอบพระคุณอาจารย์สุบินกลิ่นโทคุณสมศักดิ์พรชัยที่เกียรติขึ้นทอดผ้าบางสกุลครับเปลี่ยนไหว้พระจากพื้นผักเครื่องทานเกินต้านไหวสัพพสิ่งเสื่อมสูญจำนวนไปคือใดๆในโลกล้วนอนิจจังเรียนเชิญพันเอกพิเศษวิเศษเจริญสุขและนายกสมจิตพุ่มเจริญนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวถนนอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นทอดผ้าบางสกุลขอเรียนเชิญครับรับดับสลายเคยร่วมอยู่ร่วมเห็นมิเว้นวายนี่คือสายสัมพันธ์นิรันดรอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิรุตชันติเตสังอุปัสสโมสุโข ครับขอขอบพระคุณพันเอกพิเศษวิเศษเจริญสุขและนายกสมจิตอัญเชิญนายกมนัสฐานดำนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์คุณสมบูรณ์ใจสำลิดอดีตนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังมหากรอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ขึ้นทอดผ้าบางสกุลขอเรียนเชิญ จาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาชิตวานิรุตชันติเตสังอุปัสสโมสุโข ครับขอขอบพระคุณนายกมนัสฐานดำและคุณสมบูรณ์ใจสำลิดที่เกียรติขึ้นทอดผ้าของสกุลเรียนเชิญพันตำรวจเอกนิทัศน์จิตตะวิทยานุกูลผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรชุมแสง
และพันตำรวจโทสมนึกเดชรัตน์รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรชุมแสงขึ้นทอดผ้าบางสกุลขอเรียนเชิญครับทุกชีวิตมีความตายอยู่เบื้องหน้าเมื่อถึงคราคราวใดย่อมไปถึงผู้เพียรสู้สร้างธรรมควรคำหนึ่งนิกาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาจิตวานิรสังติเตสังอุปสมโมสุโขเรียนเชิญพลเอกปฏิพลกุลพิจิตรอดีตหัวหน้านายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำปลัดกระทรวงกลาโหมให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบางสกุลมาเรียนเชิญครับขอกราบนิมนต์ครับครับก็เป็นการทอดผ้าไตรรองครับท่านผู้อ่านประวัติคืออาจารย์อดิศรทองอ่อนเรียนเชิญอาจารย์อดิศรทองอ่อนครับสำหรับครอบครัวของคุณพี่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์จากคำบอกกล่าวเล่าต่อๆกันมาใหญ่ทวดของพวกเราท่านเป็นลูกสาวเจ้าเมืองพระบางมีผิวขาวสวยมากมีความสามารถในการเย็บปักถักร้อยงานฝีมือเก่งและก็สวยครั้นเมื่ออายุได้16 ปีท่านได้แต่งงานกับทหารลาวขณะนั้นเองได้เกิดสงครามจีนฮ่อมาโจมตีประเทศลาวท่านจึงได้อพยพข้ามมาฝั่งไทยโดยมีกระเป๋าเสื้อผ้ามาดึงไปมีงานฝีมือแล้วก็มีดาบ1 เล่มติดตัวมาเท่านั้นเดินทางมาพร้อมกับนายทหารอีก1 นายแต่ระหว่างทางนายทหารผู้นั้นได้เสียชีวิตได้มีพระได้ช่วยจัดการศพตาทวดซอนและยายทวดสายทองเดินทางเข้าจังหวัดน่านผ่านไปจนกระทั่งถึงราชบุรีเพชรบุรีทำมาหากินกันจนมีบุตรธิดา8 คน1คือแม่ชีแออ้อยบงสกุลเดิมคือเคยอาสาเป็นย่าของพี่หน่วยนี่เอง2นายหน่อยเคยอาสา3นายคำเคยอาสาได้ปฏิบัติหน้าที่นายสถานีรถไฟที่จังหวัดหนองคาย 4. นางขาดสิงห์วี 5. นางคำเลื่อจอสาว 6. นางเสริญชิราพฤกษ์ 7. นายแดงเย็นสมุทรและ 8. นางน้อยที่เราเรียกกันว่านาล่าจุยนุชขณะนี้ตระกูลเคยอาสาได้มีลูกเต็มบ้านหลายเต็มเมืองทั้งชุมแสงนครสวรรค์และแยกย้ายกันไปทำงานหลายที่แต่ให้นึกเสมอว่าต้นตระกูลของเราคือเคยอาสาแล้วช่วยเล่าต่อให้ลูกหลานได้ฟังกันต่อไปรวบโดนรวยคุณพี่กระรอกครูวัฒนาสุทธิศักดิ์นะครับได้รับข้อมูลจากคุณพ่อคุณนุชเจริญสุขนาล่าอ่อนอ้อยบงและนาอุไรเทิงวิเศษนะครับถ้ามีเวลาหาข้อมูลเพิ่มแต่ละสายแล้วเราจะได้รู้ว่าครอบครัวเรานะครับแอกอมาแล้วก็ขยายใหญ่ไปถึงไหนโอกาสนี้นำเรียนประวัติของคุณแม่โดยเรืองศิวงศ์ซึ่งตระกูลเดิมคืออ้อยบงท่านเกิดเมื่อวันที่ 12 มีนาคมพุทธศักราช 2488 ท่านเป็นบุตรีคนที่ 2 ของกำนันพินนางพลังอ้อยบงบ้านเกิดของท่านคือบ้านพรมแดนหมู่ 5 ตำบลคำมังอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
มีพี่น้องรวม2 คนคือ 1. นางบุญนาคภาษี 2. คุณแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์ผู้วายชนด้านการศึกษาแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์ได้รับการศึกษาจนจบการศึกษาภาคบังคับจากโรงเรียนวัดพิคุณตำบลขมังอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ชีวิตสมรสแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์ท่านได้สมรสกับคุณพ่อสวัสดิ์เรืองอิสริยวงศ์ปัจจุบันเป็นข้าราชการบำนาญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดช่อกฐินสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 1มีบุตรธิดารวม4 คนคือ 1. นางสุวรรณีกันเข็มประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 2. นายสิทธิพรเรืองอิสริยวงศ์ทำงานที่บริษัทไทยฮอนด้าจังหวัดกรุงเทพมหานคร 3. ดาบตำรวจชกาจเรืองอิสริยวงศ์งานบังคับหมู่ป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์และ 4. นายไกรสอนเรืองอิสริยวงศ์เสียชีวิตอุปนิสัยและชีวิตการครองเรือนของแม่หน่วยเรืองอิสริยวงศ์ท่านเป็นผู้มีอุปนิสัยดีคุยสนุกดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายเป็นคนไม่ดื้อเชื่อฟังผู้ใหญ่สั่งสอนในขณะกำลังเรียนหนังสือที่วัดพิกุลตำบลขมังอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ท่านต้องไปอยู่กับคุณอานุชเจริญสุขซึ่งเป็นอาเขยทำหน้าที่ครูใหญ่ต้องช่วยเหลือดูแลน้องวัฒนามาลศรีอำเภอโกศลและหลานอีกหลายคนได้แก่นุ้ยแหลมปุ๊กแป้งตุกดูแลกันเป็นอย่างดีด้วยความเป็นห่วงท่านนิคมรอบคอบข้างมากอาชีพของท่านครับท่านสามารถเป็นช่างตัดผมทำเย็บผ้าที่มีฝีมือดีท่านเป็นผู้มีความสามารถในเรื่องการครองเรือนนะครับจะเป็นแม่บ้านเรื่องการทำอาหารข้าวหวานเรียกว่าเป็นแม่ครัวฝีมือดีที่ทำอาหารรสชาติอร่อยคนกินติดใจมีงานครั้งหนึ่งครั้งใดก็ได้อาศัยนะครับแม่ครัวพื้นบ้านคนนี้ท่านมีความจริงใจกับเพื่อนบ้านได้ช่วยเหลืองานสังคมมาโดยตลอดได้บริจาคทรัพย์ที่มีอยู่ให้กับสังคมอย่างพอเพียงไม่ทำให้ตนเองเดือดร้อนมีจิตใจเลื่อมใสในพุทธศาสนาชอบทำบุญใส่บาตรในทุกเช้าต้องใส่บาตรหน้าบ้านเป็นเวลาในวันพระหรือวันสำคัญทางพุทธศาสนาจะพาครอบครัวไปทำบุญท่านเป็นผู้มีความมัธยัสถ์มีอาชีพสุจริตตลอดมาบั้นปลายชีวิตปกติท่านเป็นคนแข็งแรงพออายุมากขึ้นร่างกายก็เริ่มอ่อนแอมีโรคเข้ามาเบียดเบียนและเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาท่านมีอาการผิดปกติในร่างกายได้ไปพบแพทย์ให้ตรวจได้พบเนื้องอกที่มดลูกอาการก็กำเริบขึ้นมาสามีลูกๆและหลานได้พาไปรักษาที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์และได้พาไปรักษาต่อที่ศูนย์แพทย์มหาวชิราลงกรณ์คลอง 6และยังต่อไปยังศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอขอบคุณคณะแพทย์พยาบาลทุกท่านที่รับการรักษาเป็นอย่างดีจนถึงวาระสุดท้ายเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 สามีลูกๆและหลานได้เฝ้าดูอาการมีลูกหลานมาเยี่ยมเยียนกับปกติแต่ท่านได้หายใจรวยรินแผ่วเบาและหมดลมหายใจไปเมื่อเวลา 18:30 นาทีแพทย์ได้ลงความเห็นว่าเกิดจากติดเชื้อในกระแสเลือดสิริอายุได้74 ปีการจากไปของแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์สร้างความเศร้าโศกให้บังเกิดมีกับบรรดาสามีบุตรธิดาหลานและญาติมิตรเป็นอันมากของหน้าแทงบุญกุศลที่นางรวยได้สร้างสมไว้ตลอดชีวิตประกอบกับบุตรธิดาและหลานและญาติมิตรตลอดจนท่านผู้เกียรติเคารพได้ตั้งใจมาบำเพ็ญในกุศลในโอกาสนี้
ของสดนั้นจงได้เป็นพระปัจจัยส่งเสริมให้ดวงวิญญาณของพระแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์จงไปสู่สุคติในสัมปรายภพเถิดเสียงเพลงกล่อมแววผ่านมาคราแม่กล่อมตับละม่อมไม่รองรับลูกหลับไหลน้ำนมปนเลือดกายเป็นสายใหญ่หล่อหลอมให้ลูกก้าวย่างไปทางดีดุจสวรรค์ประทานที่แม่มาช่วยนำพาลูกหลานให้ได้สุขสีทำสอนให้ลูกรักสามัคคีอภัยเหลือเฟือนำช่วยทำจุนแม่อำนวยเรื่องสิริวงศ์มีแต่ให้พี่น้องได้ความจุนเจือเคยเกื้อหนุนทั้งอยากมิตรไกลไกลได้พึ่งบุญแสนอบอุ่นไม่มีแล้วแก้วดวงตาพอแต่นี้เพื่อเยื่อใยเพียงให้ฝันสุดจาบันแลไม่เห็นเช่นเคยนะน้ำตาร่วงรินไรในอุราไม่เห็นหน้าไรวีแววแล้วคนดีขอความดีให้หน่วยสร้างนำทางส่งให้แม่จงพักสงบพบสุขทีฝากสายลมฝากฟ้าบนนาทีแม่นี้สู่สวรรค์นิรันดร์นอนจากใจจริงของสามีพี่น้องลูกหลานสกุลอ้อยบงสกุลเรืองอิสริยวงศ์นาวัฒนาสุทธิสังข้าราชการบำนาญอดีตครูชำนาญการพิเศษผู้ประพันธ์ เพื่อเป็นการระลึกและไว้อาลัยคุณแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์ในวาระสุดท้ายเรียนเชิญสสมานพศรีพึ่งประธานพิธีชาปนกิจฝ่ายคฤหัสถ์และผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมพิธีทุกท่านยืนไว้อาลัยสงบนิ่งสำรวมจิตเป็นเวลาครู่หนึ่งขอเรียนเชิญครับ เชิญนั่งครับ ขอบพระคุณครับ ขอเรียนเชิญสสมานพศรีพึ่งทอดยาตายมังสกุลขณะได้เป็นได้เวลาเหมาะสมแล้วแต่ว่าขอเรียนเชิญสสมานพศรีพึ่งขอเรียนทอดผ้าตายมังตายบางสกุลและเป็นประธานประชุมเพลิงฝ่ายสงฆ์เป็นลำดับสืบไปขอกราบนิมนต์ครับ ข
อุปาทวยธรรมิโนอุปาทิตวานิโรสันติเตสังอุปาทโมสุโข ครับเจะภาพขอบพระคุณสสมานพศรีพึ่งเพียรเกตมาเป็นประธานพิธีชาปนกิจศพคุณแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์เป็นอย่างสูงครับกราบนิมนต์พระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูปโปรดวางดอกไม้จันทร์เพื่อเป็นกุศลแด่คุณแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์ขอกราบนิมนต์ครับ หลังจากพระคุณเจ้าและสามเณรวางดอกไม้จันทร์แล้วในวาระสุดท้ายขอเรียนเชิญครับสำหรับการขึ้นวางดอกไม้จันทร์บนชาปนสถานหรือบนเมนนั้นให้ขึ้นบันไดทั้งด้านข้างทั้งสองข้างและลงบันไดด้านหน้าด้านเดียวครับเพื่อที่เจ้าภาพจะได้แสดงความขอบคุณผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านครับเรียนเชิญคณะเจ้าภาพบุตรธิดาและหลานของแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์มาพร้อมกันที่บริเวณบันไดด้านหน้าของชาปนสถานเพื่อแสดงความขอบคุณในน้ำใจผู้เข้าร่วมพิธีชาปนกิจครับเจ้าภาพขอบพระคุณท่านประธานพิธีสสมานพศรีพึ่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครสวรรค์เขต 4ซึ่งเป็นเขตบ้านเราคืออำเภอท่าตะโกอำเภอไผ่สาลีอำเภอหนองบัวที่เกียรติมาเป็นประธานพิธีชาปนกิจศพคุณแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์เป็นอย่างสูงครับและขอบคุณผู้มีเกียรติพี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลที่ให้เกียรติมาเข้าร่วมพิธีมาส่งคุณแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์ไปสู่แดนสุคติและเจ้าภาพขอบพระคุณผู้เกี่ยวข้องทุกๆส่วนที่มาให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือทุกๆด้าน มึงจะแซงกูทำไมเนี่ย เพื่อให้งาน เป็นเด็กเป็นเล็กกว่าแซงคนแก่ ชาปนกิจศพคุณแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์สำเร็จไปด้วยความเรียบร้อยขอขอบคุณชุดแม่ครัวหนูขึ้นไปแล้ว แม่ครัวชาวบ้านขอนดูนะครับแม่ครัวบ้านใกล้บ้านไกลแล้วก็ทีมงานขนอุปกรณ์และทุกๆส่วนที่มาความช่วยเหลือสภาพเป็นอย่างสูงขอขอบคุณในน้ำใจในพงศ์ลีในเจ้าของพงศ์ลีทุกท่านที่ให้กำลังใจเจ้าภาพและขอประชาสัมพันธ์การทำบุญ7 วันคุณแม่อำนวยเรืองอิสริยวงศ์คือวันอังคารที่ 15 ตุลาคม 2562 เวลาเช้าหน้าบ้านอาจารย์สวัสดิ์เรืองอิสริยวงศ์หรือบ้านเจ้าภาพจึงประชาสัมพันธ์มาให้ทราบโดยทั่วกันครับขอบพระคุณมากครับก้มลงกราบที่โดยที่ตรงหน้านี้ชั่วชีวิตสร้างดีทุกสถานเป็นแม่บ้านดูลูกหัวสุขสำราญมีกิจการค้าขายในครัวเรือนเรื่องข้าวปลาอาหารสำคัญยิ่งลูกชายหญิงอิ่มหนำไม่คลาดเคลื่อนส่งให้เรียนเพียงศึกษาไม่แช่เชือนแม่สีเรือนแม่พระผู้อารีลูกไม่กลับหลับไม่ลงคงนั่งรอลูกสาว
หลานย่าไม่กลับหลับไม่ลงคงนั่งรอไม่เคยท้อถึงจะง่วงห่วงทุกที่เมื่อกลับมาหลับตาลงในทันทีเห็นอย่างนี้ลูกหลานรู้กันทุกคนไม่เคยว่าดุด่าให้ช้ำใจให้อภัยปราณีมีเหตุผลลูกหลานทุกข์อยู่ไม่ได้ใจกังวลช่วยเหลือจนสุดฤทธิ์สุดกำลังทั้งเพื่อนบ้านผู้ใดทุกข์ใจมาได้พึ่งพาคลายทุกข์ช่วยถึงฝั่งใครอยู่ใกล้คุยด้วยเพิ่มพลังไม่ยอมพลั้งว่าใครให้ได้ทายยังมีใจช่วยเหลือเกื้องานบุญบ้านวัดวุ่นรุ่มด้วยช่วยทำได้มีผลงานสำเร็จเสร็จมากมายบ้านวัดได้รุ่งเรืองเจริญมาไม่คิดว่ามะเร็งร้ายจะกลายกล้ำเข้าครอบงำรักษาตัวหมดทุกท่านครสวรรค์กรุงเทพตะเวนมา5 เดือนกว่าเราพายื้อชีวิตต้องทนเจ็บทนปวดทนกินยาหมอรักษาตัวยาทุกที่ยาหมอเทศยาหมอไทยล้วนมากมีช่วยชีวิตไม่ได้ตายจากลาขอวิญญาณที่อำนวยคนรวยน้ำใจจงจากไปสู่แดนสมปรารถนาสู่ดินแดนเมืองแมนบนชั้นฟ้ามีเทวดานางฟ้าอยู่ร่วมกันเราอยู่หลังตั้งจิตอุทิศบุญช่วยเอื้อหนุนเสริมบุญส่งให้ท่านสุขสดชื่นสมหวังทุกประการชั่วชีวันสุขสันต์นิรันดร์เดินขอพระนวยจงหลับให้สบายหมดหน้าที่ในเมืองมนุษย์นี้สมบูรณ์แล้วมีโอกาสพบกันในชาติหน้าขอให้เราเกิดมาเป็นญาติมิตรพี่น้องร่วมกันโอกาสสุดท้ายในนามเจ้าภาพขอขอบคุณวันดูที่เคารพที่ได้มาร่วมงานและตั้งแต่ทราบข่าวการเสียชีวิตได้มาเป็นเจ้าภาพในการสวดธรรมได้มาร่วมกับพระเจ้าสวดธรรมได้นำพวงดื่มมาเคารพศพหลีกของบ้านคนดูเป็นหลีกที่มีประโยชน์นะครับเก้าอี้นั่ง3 ตัวเป็นพวงหลีดถือว่าเป็นของดีนะครับได้มีน้ำใจช่วยงานนี้จนเสร็จสิ้นสำเร็จไปด้วยดีในความมีน้ำใจของท่านนาพระท่านภาพต้องขอขอบคุณนะครับมาในโอกาสนี้และขอหน้าบุญที่ท่านมีน้ำใจต่อพวกเราตรงสะท้อนย้อนกลับมายังตัวท่านทั้งหลายให้ทุกท่านได้มีสุขภาพแข็งแรงโชคดีมีความสุขในครอบครัวอย่าเจ็บอย่าจนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยทุกท่านขอขอบคุณครับ โลกนี้ดู
ถึงหมดเมื่อตอนว่าสูงเพียงใดตกลงไปเกิดมาร่างกายผูกพันผู้คนทั้งทันคิดยิ่งระวังไว้วันเกิดเป็นมาร่วมโลกที่ที่เขาสร้างยามกันนี้คือละครบทบาทบางตอนที่ยอกย้อนยังเลยชีวิตบางคนรุ่งเรืองจำเริญแสนเพลินเหมือนเดินอยู่บนหนทางวิมานโลกนี้ดูเศร้าใจชั่วชีวิตไว้หมุนเปลี่ยนพันไปเหมือนมาติดตาเรื่องร้องติดตรงอาการคนแล้วไม่นานเกิดผ่านเป็นความเศร้ามาเองก็น่าไปไหนวะดูเข้าใจชั่วชีวิตไว้หมุนเปลี่ยนพันไปเหมือนมาปิดฉากเรื่องร้องบุกห้องประการครั้นแล้วไม่นานเกิดผ่านเป็นความเศร้าใจอย่าแตกนะคะให้กู ญาติไปไหนอ่ะจำได้เลยใช่ แม่หลับ แม่ไม่มาทำไมไปนู่นเนี่ย เอาแล้วเอาแล้วเจริญสาธุ